ชักกี้ภาคหนึ่งฆาตกรสุดเกรียนในร่างตุ๊กตาสุดน่ารักขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยกันวันนี้เราจะมาสรุปหนังเรื่อง Child's Play แค้นฝังหุ่นภาคหนึ่งหนังออกฉายปี 1988 ก่อนรับชมผมขอรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ Subscribe แชร์ คอมเมนต์และอย่าลืมไปกดติดตาม TikTok สปอยกันของเรากันด้วยนะครับและตอนนี้เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราอีกช่องทางง่ายๆด้วยการกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันได้ครับแต่ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับคืนวันหนึ่งเกิดเหตุตำรวจกำลังไล่จับโจรแต่โจรคนนี้กลับถูกเพื่อนที่มาด้วยกันขับรถหนีไปต่อหน้าต่อตาเขาจึงต้องหนีเข้าไปที่ร้านของเล่นแห่งหนึ่งก่อนที่เขาจะถูกตำรวจยิงเข้าให้จนบาดเจ็บสาหัสเขาแค้นตำรวจและเพื่อนโจรที่ทิ้งเขาเอาไว้และตะโกนด้วยความอาฆาตว่าเขาจะกลับมาแก้แค้นทุกคนก่อนที่เขาจะเดินหนีเข้าไปและล้มลงไปทับกองตุ๊กตาที่ชื่อว่าชักกี้ที่กองอยู่ตรงนั้นเขาได้เห็นเจ้าตุ๊กตาที่อยู่ในกล่องก่อนที่เขาจะคิดบางอย่างแล้วหัวเราะออกมาเจ้าโจรจัดการตุ๊กตาออกมาก่อนจะไล่คาถาวูดูใส่มันเกิดเมฆสีดำลอยปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าและก็มีเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบดังสนั่นก่อนจะมีฟ้าผ่าลงมาและเกิดระเบิดขึ้นจนนักสืบกระเด็นสลบและภาพก็ตัดไปเหตุการณ์ตัดมาเล่าถึงเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอนดี้กำลังพยายามทำอาหารเช้าให้แม่ตามประสาเด็กที่ไร้เดียงสาส่วนตาก็มองตัวโฆษณาตุ๊กตาชักกี้ในทีวีไปด้วยเพราะว่าที่จริงแล้ววันนี้เป็นวันเกิดของแอนดี้และเขาก็หวังว่าของในห่อของขวัญที่แม่เตรียมเอาไว้ให้เขาจะเป็นตุ๊กตาชักกี้ที่กำลังโด่งดังในตอนนี้แต่กลายเป็นว่าแม่ของเขากลับซื้อแค่เสื้อผ้าให้ในวันเกิดทำให้แอนดี้น้อยใจส่วนแคเรนแม่ของแอนดี้ก็ทำได้แต่ขอโทษลูกชายที่เธอไม่มีปัญญาซื้อของเล่นดีๆให้ลูกชายได้เล่นวันนั้นแคเรนไปทำงานตามปกติแต่แล้วแม็กกี้เพื่อนของแคเรนก็วิ่งเข้ามาหาเธอแล้วก็บอกว่ามีชายไร้บ้านคนหนึ่งไปได้ตุ๊กตาชักกี้มาจากไหนไม่รู้และเขาต้องการจะขายต่อให้ในราคาแสนถูกแคเรนรีบตามเพื่อนไปดูทันทีแล้วก็ซื้อมันมาในที่สุดแต่แล้วตอนที่เธอกลับเข้ามาทำงานเจ้านายของเธอก็บอกว่าคืนนี้มีงานด่วนทำให้เธอจะต้องอยู่ทำงานตลอดทั้งคืนแทนพนักงานอีกคนที่ลาแม็กกี้จึงอาสาจะดูแลแอนดี้แทนให้เย็นวันนั้นแคเรนไปรับแอนดี้จากโรงเรียนและเอาตุ๊กตาที่ซื้อมาให้ลูกชายทันทีแอนดี้ดีใจมากและเขาก็สอนแคเรนว่าตุ๊กตาตัวนี้พูดโต้ตอบได้ด้วยพร้อมทั้งถามชื่อมันและมันก็ตอบกลับมาว่ามันมีชื่อว่าชักกี้ก่อนที่แอนดี้จะเข้าไปกอดแม่แล้วก็ขอบคุณสำหรับของขวัญชิ้นนี้คืนนั้นแคเรนต้องไปทำงานแทนพนักงานอีกคนแม็กกี้ก็มารับหน้าที่ดูแลแอนดี้ตามที่คุยกันเอาไว้ระหว่างที่แอนดี้เล่นกับตุ๊กตาอยู่ๆเจ้าชักกี้ก็หันมาจ้องดูข่าวในทีวีที่เป็นข่าวเกี่ยวกับโจรที่ถูกยิงเมื่อตอนต้นเรื่องแอนดี้เลยบอกกับแม็กกี้ไปว่าชักกี้อยากดูข่าวแต่แม็กกี้ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากแม็กกี้จึงพาแอนดี้เข้าไปนอนแล้วก็บอกว่าเป็นเด็กไม่ควรจะโกหกและให้แอนดี้นอนโดยมีชักกี้วางอยู่ข้างๆด้วยหลังแอนดี้เข้าไปนอนได้ไม่นานภาพก็ให้เห็นมุมมองของชักกี้ที่กำลังแอบออกมาจากห้องนอนของแอนดี้และแอบย่องเข้าไปหาแม็กกี้เงียบๆมันลากเก้าอี้เข้ามาบังแล้วก็แอบซ่อนตัวเอาไว้แม็กกี้ได้ยินเสียงแปลกๆด้วยความสงสัยเธอก็เลยเดินเข้าไปตามหาต้นเสียงว่ามันคืออะไรส่วนชักกี้เองก็แอบวิ่งไปอีกทางนึงและมันก็คว้าเอาค้อนติดมือไปด้วยแม็กกี้เดินเข้าไปดูในห้องนั่งเล่นเธอเปิดไฟเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ในนั้นแต่ก็ไม่เจออะไรแต่แล้วเธอก็ต้องตกใจเพราะมีค้อนพุ่งเข้ามาฟาดใส่เธอจนล้มลงพุ่งถลายไปชนหน้าต่างก่อนที่ร่างของเธอจะร่วงลงไปที่พื้นถนนด้านล่างแคเรนเลิกงานมาพอดีเธอเห็นว่าหน้าอพาร์ตเมนต์ของเธอมีตำรวจอยู่เต็มไปหมดแคเรนตกใจมากเพราะคิดว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับลูกชายของเธอก็เลยรีบวิ่งไปดูก่อนจะพบว่าเป็นเพื่อนรักของเธอเองที่ตกลงมาจากหน้าต่างนักสืบไมค์คนที่ยิงโจรเมื่อตอนต้นเรื่องเข้ามาสืบคดีและก็บอกกับแคเรนว่าหลังเขาตรวจสอบสถานที่ก็พบว่ามีรอยเท้าเล็กๆอยู่เต็มไปหมดทั่วที่เกิดเหตุซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นรอยเท้าของแอนดี้แต่แอนดี้ก็บอกว่ามันเป็นรอยเท้าของชักกี้แต่ก็ไม่มีผู้ใหญ่คนไหนสนใจคำพูดของเด็กเลยคืนนั้นหลังตำรวจกลับไปแล้วแคเรนที่เดินผ่านห้องของลูกชายก็ได้ยินเสียงแอนดี้คุยกับใครอยู่พอเธอเปิดประตูเข้าไปดูก็พบว่าลูกชายของเธอนั้นกำลังคุยอยู่กับตุ๊กตาแค่2คนแอนดี้บอกกับแม่ว่าชักกี้คุยกับเขาแล้วก็บอกว่าตัวมันนั้นมีชื่อว่าชาร์ลส์รีเลย์พร้อมทั้งบอกว่าชักกี้บอกว่าแม็กกี้เพื่อนของแม่เป็นผู้หญิงนิสัยเสียที่สมควรตายแล้วเพราะว่าเธอหาว่าแอนดี้โกหกเรื่องที่ได้คุยกับชักกี้แคเรนได้ยินแบบนั้นก็สั่งห้ามลูกพูดถึงเรื่องโกหกแบบนี้อีกก่อนจะบอกให้ลูกชายนอนส่วนเธอเองก็ออกไปจากห้องแต่เธอก็แอบฟังลูกอยู่ด้านนอกชักกี้ที่รู้ทันว่าแคเรนแอบฟังอยู่มันก็เลยแกล้งพูดคุยกับแอนดี้ด้วยความพูดของตุ๊กตาตามปกติเช้าวันนั้นแคเรนไปส่งลูกชายที่โรงเรียนโดยแอนดี้ได้เอาตุ๊กตาชักกี้ไปด้วยแคเรนบอกลูกชายให้เป็นเด็กดีและอย่าโกหกอีกก่อนที่เธอจะไปทำงานแอนดี้เองหลังจากแม่ไปแล้วเขาก็แอบหนีออกจากโรงเรียนก่อนจะขึ้นรถไฟไปที่ย่านอันตรายของเมืองตามคำสั่งของชักกี้พวกเขาไปจนถึงบ้านหลังหนึ่งซึ่งกลายเป็นว่ามันคือบ้านของเอ็ดดี้เพื่อนโจรอีกคนหนึ่งที่ขับรถหนีและก็ทิ้งชาร์ลส์เอาไว้ให้โดนยิงตายเมื่อตอนต้นเรื่องแอนดี้วางชักกี้บนเก้าอี้หน้าบ้านก่อนที่แอนดี้จะออกไปฉี่จังหวะนั้นชักกี้ก็ได้วิ่งเข้าไปในบ้านหลังนั้นทันที
ชักกี้เริ่มไปที่ห้องครัวด้วยการเปิดแก๊สเอาไว้เอ็ดดี้ได้ยินเสียงดังจากด้านล่างเขาจึงตื่นขึ้นมาและก็หยิบปืนก่อนจะลงมาดูว่ามีใครแอบเข้ามาในบ้านและก็ยิงเข้าขู่ 2-3 นัดแต่กลับไม่มีใครเลยส่วนแอนดี้เองที่ได้ยินเสียงปืนเขาก็เป็นห่วงตุ๊กตาชักกี้จึงรีบวิ่งตามเสียงมาเอ็ดดี้เองพอได้เห็นแถวนั้นไม่มีใครนอกจากเด็กแค่คนเดียวเขาก็เลยสงบสติลงได้ชักกี้หัวเราะเสียงดังขึ้นมาจากในห้องครัวพอเอ็ดดี้ได้ยินเสียงเขาก็รีบตามไปทันทีก่อนที่จะเปิดประตูแล้วก็ยิงปืนเข้าขู่ทันทีที่ยิงเข้าไปแก๊สในห้องก็ติดไฟและเกิดระเบิดใหญ่ขึ้นทำให้บ้านทั้งหลังพังลงมาและเอ็ดดี้ก็ตายเวลาต่อมาที่สถานีตำรวจแคเรนไปหาตำรวจตามที่เจ้าหน้าที่เชิญเธอมาให้ปากคำและก็ได้ยินข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับคดีนี้เพิ่มมาจากนักสืบส่วนแอนดี้เองก็มานั่งอยู่กับตำรวจอีกห้องหนึ่งเพื่อให้ตำรวจสอบถามว่าแอนดี้จำอะไรได้บ้างแคเรนเดินเข้ามาหาลูกแล้วก็บอกให้แอนดี้พูดแต่ความจริงไม่งั้นเขาจะถูกนักสังคมสงเคราะห์เด็กเอาตัวไปไว้ที่อื่นให้ห่างจากแม่แอนดี้ถามชักกี้แล้วก็บอกให้มันพูดความจริงแต่เจ้าชักกี้ก็แกล้งทำตัวเป็นตุ๊กตาธรรมดาเหมือนเดิมจนพวกตำรวจคิดว่าแอนดี้มีสภาพจิตไม่ปกติแล้วก็บอกกับแคเรนว่าตำรวจจะต้องเอาแอนดี้เอาไว้ที่โรงพยาบาลสัก 2-3 วันเพื่อตรวจเพิ่มเติมทำให้แคเรนจะเป็นต้องกลับบ้านคนเดียวเพราะว่าเจ้าตุ๊กตาชักกี้พอมาถึงบ้านแคเรนก็สงสัยและลองพูดคุยกับชักกี้เพื่อดูว่ามันจะตอบมาอย่างที่แอนดี้บอกหรือเปล่าแต่ชักกี้มันก็แกล้งพูดตอบกลับแบบตุ๊กตาธรรมดาเหมือนเดิมแคเรนคิดว่าตัวเองคงจะเครียดเกินไปถึงขนาดมานั่งคุยกับตุ๊กตาแต่เธอก็เดินไปเก็บข้าวของตามปกติแต่แล้วเธอก็เจอเข้ากับกล่องของตุ๊กตาชักกี้และก็พบว่าในนั้นมีฐานก้อนใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้ใส่เข้าไปในตุ๊กตาแคเรนเริ่มกังวลและก็ตัดสินใจเดินเข้าไปสำรวจดูว่าเจ้าชักกี้ได้ใส่ฐานไว้หรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าในรังฐานนั้นว่างเปล่าก่อนที่ชักกี้มันจะหันหัวมาทักทายเธอจนทำให้เธอตกใจพอรู้ว่าลูกชายของตัวเองไม่ได้พูดโกหกแคเรนก็เริ่มบังคับให้เจ้าชักกี้พูดความจริงออกมาถึงขนาดข่มขู่มันว่าจะเผามันทั้งเป็นถ้ามันไม่ยอมพูดชักกี้เปลี่ยนน้ำเสียงจากตุ๊กตาสุดน่ารักกลายเป็นเสียงของฆาตกรชาร์ลส์รีเลย์และก็ตะโกนด่าแคเรนด้วยคำหยาบคายก่อนที่จะพุ่งเข้ามาโจมตีแล้วก็กัดเธอและมันก็วิ่งหนีหายออกไปจากอพาร์ตเมนต์แคเรนรีบวิ่งตามไปแต่ชักกี้มันก็หนีหายไปแล้วแคเรนรีบไปสถานีตำรวจทันทีและพยายามอธิบายเรื่องนี้กับนักสืบไมค์ว่าทั้งหมดที่ลูกชายเธอบอกเป็นเรื่องจริงพร้อมทั้งเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์ของเธอเมื่อสักครู่นี้ให้นักสืบฟังด้วยนักสืบไมค์เองก็ยังเชื่อไม่ลงอยู่ดีแคเรนจึงบอกให้เขาช่วยเธอตามหาและไปถามชายไร้บ้านคนที่ขายตุ๊กตาตัวนี้ให้เธอว่าเขาไปเอามันมาจากไหนและชายไร้บ้านก็บอกว่าเขาได้ตุ๊กตาตัวนี้มาจากซากตึกที่ระเบิดเมื่อตอนเกิดเหตุยิงโจรเมื่อตอนต้นเรื่องหลังได้ยินเรื่องสุดเหลือเชื่อแคเรนจึงตัดสินใจจะออกตามหาความจริงว่าทำไมฆาตกรชาร์ลส์รีเลย์ถึงได้สามารถเข้าสิงในตุ๊กตาตัวนี้ได้และเธอก็ขอที่อยู่ของชาร์ลส์รีเลย์กับนักสืบไมค์แต่นักสืบไมค์ก็ไม่ยอมเชื่อเรื่องเหลวไหลนี่อยู่ดีแคเรนจึงเตือนสตินักสืบไปว่าเขาจะเป็นเหยื่อคนต่อไปของมันเพราะมันสาบานเอาไว้ว่ามันจะตามแก้แค้นเขาด้วยแม้จะไม่เชื่อแต่นักสืบก็ไปตามดูแฟ้มประวัติของชาร์ลส์รีเลย์เพิ่มเติมแต่ระหว่างขับรถกลับบ้านชักกี้ก็โผล่เข้ามาจากเบาะหลังของเขาก่อนจะเอาสายไฟรัดที่คอเขานักสืบไมค์เอาบุหรี่จี้เข้าที่หน้าของมันจนสามารถหลุดออกมาได้พวกเขาต่อสู้กันอยู่สักพักจนเขาเกือบถูกมันฆ่านักสืบหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าใส่ชักกี้จนมันกระเด็นทะลุออกจากรถก่อนที่มันจะหนีไปได้ด้านของแคเรนเธอตามไปจนเจอที่อยู่ของชาร์ลส์รีเลย์และก็ได้เห็นรูปภาพตามกำแพงของห้องสื่อให้เห็นว่าชาร์ลส์รีเลย์นั้นเป็นพวกคลั่งไคล้ลัทธิมนต์ดำแต่แล้วนักสืบไมค์ที่เพิ่งจะรอดตายมาหยกๆกับโผล่เข้ามาที่นี่ด้วยและก็ได้บอกกับแคเรนว่าดูเหมือนว่าก่อนที่ชาร์ลส์รีเลย์จะตายและได้เข้าไปสิงอยู่ในหุ่นเขาสนิทสนมกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าจอห์นที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนสอนและแนะนำคาถาวูดูมนต์ดำต่างๆให้เขาอีกฝั่งหนึ่งของเมืองชายที่ชื่อว่าจอห์นก็ต้องตกใจเมื่ออยู่ๆชักกี้ก็โผล่เข้าไปเซอร์ไพรส์เขาชักกี้มาถามจอห์นว่ามีวิธีอะไรบ้างที่จะทำให้เขาเป็นอมตะในร่างหุ่นนี้เพราะเขายังรู้สึกเจ็บปวดได้เวลาที่โดนยิงแถมเลือดยังออกมาด้วยทั้งที่ร่างของเขาเป็นแค่ตุ๊กตาจอห์นอธิบายไปว่ายิ่งวิญญาณของชาร์ลส์อยู่ในร่างนั้นนานเท่าไหร่เขาก็ยิ่งผสานมันกลายเป็นร่างเนื้อของมนุษย์มากขึ้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเจ็บปวดและเลือดไหลได้ชักกี้สั่งให้จอห์นช่วยหาวิธีแก้ไขเรื่องนี้แต่จอห์นกลับบอกว่าเขาจะไม่ช่วยชาร์ลส์เพราะชาร์ลส์หลอกให้เขาสอนเรื่องพวกนี้แต่กลับเอาไปใช้ในทางที่ผิดพร้อมทั้งบอกกับชักกี้ว่ามันจะต้องถูกทำลายเพราะสิ่งที่มันเป็นนั้นเป็นเรื่องอุบาทและไม่สมควรมีอยู่ในโลกใบนี้แต่แล้วชักกี้ก็หยิบตุ๊กตาวูดูที่ทำคำสาปใส่จอห์นเอาไว้และก็เริ่มทรมานเขาให้เขายอมบอกวิธีแก้ไขจอห์นที่กำลังเจ็บปวดจึงยอมบอกว่าวิธีที่ชาร์ลส์จะกลับไปเป็นปกติได้คือการต้องสลับวิญญาณไปสู่ร่างใหม่อีกรอบโดยร่างนั้นจะต้องเป็นคนแรกที่ชาร์ลส์ได้เผยตัวตนของชักกี้ให้คนอื่นได้รู้ซึ่งคนนั้นก็คือแอนดี้นั่นเองหลังได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วชักกี้ก็แทงเข้าใส่ตุ๊กตาวูดูเพื่อหวังจะฆ่าจอห์นทิ้งด้านของไมค์และแคเรนก็ตามมาถึงที่อยู่ของจอห์นแต่มันก็สายเกินไปจอห์นที่กำลังจะตายก็ได้เตือนพวกเขาถึงแผนการของชักกี้ก่อนที่จะบอกว่าวิธีฆ่าชักกี้นั้นคือต้องยิงเข้าใส่หัวใจของมันจึงจะสามารถจัดการมันได้ด้านของแอนดี้ที่ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเขานั่งเล่นและส่องออกไปนอกหน้าต่างและก็ได้เห็นว่าชักกี้นั้นกลับมาหาเขา
แอนดี้รีบวิ่งไปบอกหมอว่าอย่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวเพราะเขากลัวว่าชักกี้กำลังจะตามมาฆ่าเขาและแน่นอนว่าหมอไม่ยอมเชื่อชักกี้ที่แอบเข้ามาในโรงพยาบาลก็ได้แอบหยิบกุญแจห้องของแอนดี้และก็เข้าไปเพื่อหวังจะย้ายร่างกับเขาแต่โชคดีที่แอนดี้หนีออกมาได้แอนดี้หนีไปซ่อนตัวแต่หมอที่คิดว่าแอนดี้กำลังจะหนีจากโรงพยาบาลก็โผล่มาจับแอนดี้เอาไว้แต่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวชักกี้ก็พุ่งเข้ามาโจมตีหมอจนบาดเจ็บก่อนจะสวมเครื่องช็อตไฟฟ้าใส่หมอแล้วก็เปิดเครื่องจะทำให้หมอตายส่วนแอนดี้เองก็รีบวิ่งหนีไปด้วยความกลัวในเวลาเดียวกันไมค์กับแคเรนก็มาถึงโรงพยาบาลเพื่อจะมารับแอนดี้แต่พอรู้ความจริงว่าแอนดี้ได้หนีออกไปแล้วแคเรนจึงกังวลมากและคิดว่าแอนดี้น่าจะหนีกลับไปที่บ้านพวกเขาก็เลยรีบตามไปทันทีด้านของแอนดี้เขาหนีกลับไปถึงบ้านจริงๆก่อนที่จะพยายามเอาของทุกอย่างมาขวางทางเข้าประตูเอาไว้เพื่อไม่ให้ชักกี้เข้ามาได้ส่วนของชักกี้เองก็แกล้งทำตัวเป็นตุ๊กตาขึ้นลิฟต์มาเพื่อจะไปจัดการกับแอนดี้จนทำให้ป้าข้างบ้านที่เห็นมันต้องอุทานออกมาว่าไอ้ตุ๊กตาอุบาทชักกี้ก็เลยแจกฟักป้ากันไป1 ลูกด้านของแอนดี้เองตอนนี้เขาหนีไปหลบในตู้และหวังว่าตัวเองจะปลอดภัยแต่ตอนนี้ชักกี้ได้มุดลงมาตามปล่องไฟแล้วก็ลงมาถึงที่บ้านของแอนดี้ได้สำเร็จแล้วชักกี้เดินดุ่มๆเข้าไปหาแอนดี้ส่วนแอนดี้เองก็แอบอยู่โดยในมือถือไม้เบสบอลเพื่อหวังจะฟาดใส่ชักกี้แต่แล้วชักกี้ก็ไวกว่าและหลบทันก่อนที่มันจะใช้ไม้เบสบอลของแอนดี้ฟาดกลับเข้าใส่ตัวเขาจนเขาล้มลงสลบไปชักกี้เริ่มพิธีกรรมและก็ร่ายเวทมนต์เพื่อทำการย้ายร่างทันทีแต่ระหว่างที่กำลังร่ายแคเรนก็ตามมาพอดีและก็พุ่งเข้าโจมตีชักกี้พวกเขาต่อสู้กันอุตลุดทั้งชักกี้ที่กระโดดกัดแคเรนทั้งไม้ที่วิ่งเข้ามาแจมก่อนที่ตัวเองจะโดนฟาดจนล้มลงทั้ง3 คนต่อสู้กันไม่มีใครยอมใครจนแคเรนสามารถโยนชักกี้เข้าใส่เตาผิงและก็ขังมันเอาไว้ในนั้นได้ก่อนที่เธอจะรีบเปิดแก๊สแอนดี้เองที่ตื่นขึ้นมาพอดีแล้วก็เห็นแม่กำลังโดนทำร้ายแคเรนตะโกนบอกให้แอนดี้รีบไปหยิบไม่ขีดไฟมาให้เธอแอนดี้รีบไปหยิบมาแล้วก็จุดไฟขึ้นทันทีชักกี้หันมาพูดกับแอนดี้ว่าพวกเขาคือเพื่อนกันนะแอนดี้จะทำร้ายเพื่อนรักได้ลงคอเชียวเหรออย่าลืมสิว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันและจะเป็นเพื่อนกันจนวันสุดท้ายนะแอนดี้บอกกับชักกี้ไปว่าวันนี้แหละวันสุดท้ายก่อนที่จะโยนไม่ขีดไฟเข้าไปชักกี้ไฟลุกท่วมวิ่งร้องหอยหัวไปทั่วก่อนจะล้มลงแน่นิ่งไปแคเรนรีบวิ่งไปดูนักสืบไม้ที่กำลังบาดเจ็บแล้วก็บอกให้แอนดี้รีบไปหยิบกล่องยามาให้แอนดี้รีบไปหยิบกล่องยามาตามที่แม่บอกแต่แล้วเขาก็ต้องตกใจเมื่อร่างของชักกี้ที่นอนอยู่ตรงนั้นตอนนี้มันได้หายไปแล้วชักกี้โผล่มาอีกครั้งตัวไหม้เกรียมแล้วก็พุ่งเข้ามาโจมตีพวกเขาอีกรอบแคเรนรีบพาแอนดี้วิ่งหนีไปหลบในห้องน้ำก่อนที่ตัวเองจะต่อสู้และก็เอาปืนของนักสืบที่เธอหยิบมาด้วยยิงก็ใส่มันจนหัวกระเด็นออกและเธอก็ตามไปยิงซ้ำใส่ร่างของมันจนหมดแม็กจนนุ่นกระจายนักสืบอีกคนโผล่เข้ามาพอดีนักสืบไม้พยายามอธิบายเรื่องทั้งหมดให้นักสืบคนนี้ฟังและแน่นอนว่าเขาไม่ยอมเชื่อก่อนที่จะหยิบหัวชักกี้ขึ้นมาเขี่ยเล่นให้ดูว่ามันคือตุ๊กตาโง่ๆตัวหนึ่งเท่านั้นเองแต่แล้วร่างของชักกี้ก็โผล่เข้ามาที่ด้านหลังและก็รัดคอนักสืบคนนั้นจนเขาต้องร้องกรีดออกมาก่อนที่เขาจะดิ้นหลุดและไม้ก็ใช้ปืนยิงเข้าใส่หัวใจของมันจนล้มลงแน่นิ่งไปในที่สุดทุกคนรีบพาตัวไม้ออกไปจากบ้านหลังนี้เพื่อรักษาและแคเรนเองก็รีบพาแอนดี้หนีออกไปจากฝันร้ายแห่งนี้ด้วยแอนดี้หันมามองหน้าชักกี้เป็นครั้งสุดท้ายทิ้งให้คนดูสงสัยว่าชักกี้ได้ตายไปแล้วจริงๆหรือเปล่าและหนังก็จบลง